actually have extraordinary faith and courage. ผมรู้สึกชื่นชมกับคริสเตียนที่มีความเชื่ออย่างดีอย่างยอดเยี่ยม I looked up to them because that's something that I lack in myself. ผมมองดูคนเหล่านั้นเพราะผมรู้ว่านั่นเป็นสิ่งที่ผมขาด In the Bible, we know a lot of characters that we consider as heroes. เราเห็นในพระคัมภีร์เราเห็นหลายคนที่เราเห็นแล้วเราก็ยกย่องเขาว่าเป็นฮีโร่ You know what's common among them? รายที่เป็นส่วนที่เป็นเรื่องธรรมดาสำหรับพวกเขาครับส่วนที่เหมือนกันของพวกเขาคือ They're all willing to do extraordinary things for God. พวกเขาเต็มใจที่จะทำสิ่งที่พิเศษเพื่อพระเจ้า We know that when we have this kind of attitude, we become more available to God's assignment for us. เมื่อเรามีทัศนคติแบบนี้เราจะพร้อมที่จะทำงานที่พระเจ้ามอบให้กับเรา There are many characters in the Bible that we can learn this from, but I want to focus my lesson on Nehemiah. จริงๆแล้วมีหลายคนที่เราสามารถที่จะดึงเอาชีวิตแบบนี้เรื่องแบบนี้จากชีวิตของเขาได้แต่วันนี้ผมอยากจะพาเราไปดูเป็นพิเศษจากชีวิตของเนเฮมีครับเนฮามีหรือเนเฮมยา I consider Nehemiah as a hero. ผมนับเขาเป็นฮีโร่คนหนึ่ง How did he become a hero? เขาเป็นฮีโร่ได้ยังไงครับ It started with just one question. เริ่มมาจากคำถามเดียว In Nehemiah chapter 1 verse 2, ในหนังสือเนเฮมยาหรือเนฮามีบทที่1ครับข้อที่2 this is what Nehemiah wrote. ในหนังสือเนฮามีบทที่1ข้อที่2นี่คือสิ่งที่เนเฮมยาได้เขียนไว้ครับ Hanani, one of my brothers, came from Judah with some other men, and I questioned them about the Jewish remnant that had survived the exile, and also about Jerusalem. ฮานานีพี่น้องของข้าพเจ้าคนหนึ่งมาจากยูดาห์กับชายบางคนข้าพเจ้าได้ไต่ถามถึงพวกยิวที่รอดตายผู้ซึ่งรอดพ้นจากการถูกกวาดไปเป็นเฉลยและถามเรื่องเกี่ยวกับเยรูซาเล็ม So there, Nehemiah just asked, how are the people back there in Jerusalem? เนเฮมยาก็แค่ถามว่าคนที่เยรูซาเล็มตอนนี้เป็นยังไงบ้าง How are they doing? เขาเป็นยังไงตอนนี้ I just want to give you a background about Jerusalem during Nehemiah's time. เนื้อเรื่องตรงนี้ในสถานการณ์ตอนนี้ตามบริษัทแล้วเป็นยังไงครับ In the history of Israel, there's a time period when the Jews were taken captive by the Babylons. ตามประวัติศาสตร์ของพวกยิวแล้วจะมีช่วงเวลาที่พวกเขาถูกกวาดต้อนไปเป็นเฉลยในประเทศบาบิโลน This was also known as the Babylonian captivity. ที่เรียกว่าเป็นการตกไปเป็นเฉลยในประเทศบาบิโลน During this period, many Jews were killed. ช่วงเวลานี้เองที่พวกยิวหลายคนที่ถูกฆ่า Their temple was destroyed. วิหารถูกทำลาย Many Jews were taken captive. มีคนยิวเยอะที่ถูกตกไปเป็นทาสตกไปเป็นเฉลย And Jerusalem was left in ruins. แล้วก็กรุงเยรูซาเล็มก็เหลือแต่ซากปรักหักพัง And then after the Babylonian captivity, a remnant of Jewish people returned back to Jerusalem. หลังจากที่พวกนี้ตกไปเป็นทาสแล้วส่วนที่เหลือบางคนก็ได้กลับมากรุงเยรูซาเล็ม Because they want to rebuild the temple. เพราะพวกเขาอยากจะกลับมาสร้างวิหารในเยรูซาเล็มใหม่อีกครั้งหนึ่ง But they're worried and actually scared because they lack fortified walls that can protect them. แต่ความกลัวของพวกเขาความกลัวน้อยของเขาคือว่าขณะที่พวกเขาสร้างวิหารก็มีศัตรูที่มาโจมตีทำให้พวกเขาไม่มีกำแพงที่จะคอยคุ้มกันพวกเขา Without walls, they're actually defenseless against enemies or any opponents. เพราะว่าการที่เขาปราศจากกำแพงก็ศัตรูก็สามารถที่จะเข้ามาโจมตีได้โดยง่าย And so these people came to Nehemiah. พวกนี้ก็เลยมาบอกกับเนเฮมยา And one of them is Hanani. และคนหนึ่งก็คือชื่อฮานานีนี้ Now with that one question, Nehemiah's comfortable world was turned upside down. ด้วยคำถามนี้คำถามเดียวจิตใจของเนเฮมยาก็เต็มไปด้วยความทุกข์ It was actually shattered and disturbed. เขาก็เต็มไปด้วยความทุกข์โศกเศร้าใจเขาโลกของเขาพังสลายไป Why? What is the situation? How is Nehemiah's life before they came to him? ทำไมครับชีวิตของเนเฮมยาก่อนหน้านี้เป็นยังไงครับ Okay, now let me give you a brief background about Nehemiah. ให้ผมเล่าให้ฟังคร่าวๆเกี่ยวกับชีวิตของเขา Nehemiah was the cupbearer of the emperor of Persia. เนเฮมยาเป็นผู้เชิญจอกเสวยของกษัตริย์ของเปอร์เซีย He is an officer of high rank who serves the emperor. เขาเป็นข้าราชการระดับสูงที่คอยรับใช้กษัตริย์ He lives in a beautiful place and lives a comfortable life. อยู่ในสถานที่ที่สวยงามอยู่ในมีทุกอย่างที่สุขสบาย We can say that he is living a luxurious life. เขามีชีวิตที่หรูหราครับ His future is basically set, guaranteed and secured. อนาคตของเขาก็ถูกการันตีว่าแน่นอนปลอดภัยมั่นคงทุกอย่างดีหมด But then one day something happened. แต่เมื่อมีวันหนึ่งทุกอย่างเกิดขึ้น
one day Nehemiah felt the pain of the other people. นะเฮเมียคนนี้ได้รู้สึกถึงความเจ็บปวดของคนของชาติของเขา Take a look at verse 4. ในข้อที่4ครับ It says here, when I heard these things, I sat down and wept. For some days I mourned and fasted and prayed before the God of heaven. อยู่มาเมื่อข้าพเจ้าได้ยินถ้อยคำเหล่านี้ข้าพเจ้าก็นั่งลงร้องไห้และโศกเศร้าอยู่หลายวันข้าพเจ้าอดอาหารและอธิษฐานต่อพระเจ้าแห่งฟ้าสวรรค์เรื่อยมา Now, if we want to become extraordinary, ถ้าเราอยากที่จะเป็นคนที่พิเศษ if we want to do greater things for the church, ถ้าเราอยากจะทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่สำหรับคริสตจักร this is actually one of the requirements. นี่คือสิ่งที่จำเป็นจะต้องมีครับ To feel someone else's pain as if it's yours. ที่จะรู้สึกถึงความเจ็บปวดของคนอื่นเหมือนกับเป็นความเจ็บปวดของเราเอง When I was still working in the call center in the Philippines, เมื่อตอนที่ผมทำงานเป็นพนักงานตอบรับโทรศัพท์ call center อยู่ที่ฟิลิปปินส์ our manager will always tell us, empathy, empathy. ผู้จัดการผมก็คอยจะบอกว่าให้เอาใจเขามาใส่ใจเราเสมอ Because in every 20 calls that we get in a day, เพราะว่าทุกๆ20 สายเลยที่โทรมา we will get like at least five of them are actually from irate clients. ใน5สายนั้นก็จะต้องเป็นน่าจะสายที่มาโทรมาบ่นอะไรแบบนี้นะครับ And in order for us not to be affected by the angry clients, ถ้าสายนั้นจะต้องโกรธจะต้องถ้าการที่เราจะไม่รู้สึกไปกับเขามากเกินไปเนี่ย our manager is always telling us, put yourself into their shoes. ผู้จัดการก็จะบอกให้เราเอาใจเขามาใส่ใจเราเข้าไปอยู่ในรองเท้าของเขาสิ Now, my challenge for every one of us, สิ่งที่ผมอยากจะท้าทายพี่น้องคือว่า I believe we're all doing our best right now to serve the church. ผมเชื่อว่าเราทุกคนก็พยายามเป็นอย่างดีที่สุดที่จะรับใช้คริสตจักร But here's the challenge. นี่คือสิ่งที่ท้าทายครับ Let's do even greater thing. ให้เราทำสิ่งที่ยอดเยี่ยมกว่านี้อีก How do we do that? เราจะทำได้ยังไงครับ We can learn from the story of Nehemiah. เราอยากจะได้เรียนรู้จากชีวิตของนาเฮเมีย From what we have learned from the story, Nehemiah allowed God to disturb him. สิ่งที่นาเฮเมียทำคือยอมให้พระเจ้าได้รบเร้าจิตใจของเขา And so that's the key. We need to allow God to disturb important things in our lives. นั่นคือกุญแจครับเราต้องยอมให้พระเจ้ารบเร้าจิตใจของเรา Okay, first slide. ในสไลด์หน้าแรกครับ Sorry. Okay, allow God to disturb our routines. ยอมให้พระเจ้ารบกวนชีวิตประจำวันของเรา As human being, we tend to become pinpoint predictable. หลายครั้งในฐานะที่เราเป็นมนุษย์เราก็มักที่จะเลือกที่จะทำอะไรที่มันคาดเดาได้ We tend to do the same thing over and over again. เราชอบที่จะทำสิ่งที่มันซ้ำๆทำแล้วทำอีก We are afraid to go out of our comfort zone. เรากลัวที่จะออกจากมุมสบายของเรา I've told you this before, and I want to remind you about a famous saying ผมเคยพูดเรื่องนี้รอบนึงแต่ว่าผมอยากจะทบทวนพี่น้องจำได้อีกครั้งหนึ่งครับ by Helen Keller. มีคนหนึ่งชื่อเฮเลนเคลเลอร์ Helen Keller was the one who said that life is either a daring adventure or it is nothing at all. เขาบอกว่าชีวิตนั้นก็เป็นแค่ Can you say that now? Life is either a daring adventure or it is nothing at all. ชีวิตนั้นเป็นแค่การผจญภัย1 วันหรือไม่ก็ไม่มีอะไรเลยหรือไม่ก็ไม่มีอะไรเลย Now, who is Helen Keller? ใครเป็นเฮเลนเคลเลอร์ครับ And why do we need to give attention to what she said? ทำไมเราต้องฟังสิ่งที่คนนี้พูด Let me tell you, Helen Keller is born blind, mute, and deaf. คนนี้เป็นคนที่เกิดมาหูหนวกตาบอด Her words actually translates into something like this from a biblical perspective. คำพูดของเธอก็ถูกแปลแบบนี้จากมุมมองของเขา That life of a Christian is inherently a life of risk. ชีวิตในมุมมองของคริสเตียนก็เป็นชีวิตที่มีความเสี่ยง We need to be willing to take risks in our lives. เราจะเป็นที่ต้องยอมที่จะรับความเสี่ยงในชีวิตของเรา In James chapter 4 verse 17, ในยากอบบทที่ 4 ข้อที่ 17 ครับ James is reminding us something important. ยากอบบได้เตือนให้เราเห็นถึงสิ่งที่สำคัญ This is what he said. If anyone then knows the good they ought to do and doesn't do it, it is sin. เหตุฉะนั้นผู้ใดรู้ว่าอะไรเป็นความดีและไม่ได้กระทำคนนั้นจึงมีบาป My Saturday routine is just to stay in my apartment the entire day.
สิ่งที่ผมทำประจำในวันเสาร์ก็คือการที่จะอยู่ในห้องพักทั้งวัน because I want to take a rest and recharge. ก็อยากที่จะพักแล้วก็อยากที่จะได้เติมพลังให้กับตัวเอง Then I got an invitation from Brother Gary to visit some of the kids at the Payatai train station. ผมก็ได้รับคำเชื้อเชิญจากแกรี่ที่จะไปเล่นๆกับเด็กสลัมที่ตรงทางรถไฟนี้ And then I thought to myself, okay, I'll go there for the kids. ก็คิดว่าอาจจะไปก็แล้วกันเพื่อเห็นแก่เด็ก Maybe I'll do something for them. ๆก็อาจจะทำอะไรบางอย่างเพื่อเขา And so with other people, we went there and spent time with the kids. ก็ไปกับพี่น้องหลายๆคนนะครับไปและใช้เวลากับเด็กๆที่นั่น We actually had a good time, and then I learned a lot of things about their lives. ก็ไปแล้วก็ได้เห็นหลายๆอย่างเกี่ยวกับชีวิตของเด็กๆเหล่านั้น And then on our way back here in the church, I realized something. ขณะที่ผมกำลังเดินทางกลับมาถึงคริสตจักรแล้วก็เรารู้สึกได้ตระหนักได้ถึงบางอย่าง It is as if God is talking to me and whispering to me. เหมือนกับว่าพระเจ้ากำลังบอกอะไรบางอย่างกับผมเหมือนกับพระเจ้ากำลังกระซิบอะไรบางอย่างกับผม Hey Eric, the reason why you come here is not actually for the kids. สิ่งที่เจ้ามาวันนี้ไม่ใช่เพราะว่าเด็กๆหรอก You're here for yourself. แต่มาเพื่อตัวของเจ้าเอง It does us good when we involve ourselves into different activities. เมื่อเรายอมตัวของเราเข้าไปมีส่วนร่วมในงานต่างๆมันทำให้เกิดสิ่งดีกับตัวเราเองครับ The message is this: get out of our usual route ให้เราออกจากวิถีชีวิตปกติของเรา and break our pattern. ให้เราทำลายแพทเทิร์นในชีวิตของเรา Another thing, if you can still recall the Great Commission by Jesus Christ, ถ้าเราจำถึงคำสั่งพระมหาบัญชาของพระเยซูคริสต์ได้ Matthew 28, he told his disciples, go and preach the gospel into all the nations. ในมัทธิวบทที่28พระเยซูบอกว่าให้ออกไปสั่งสอนให้ประกาศให้กับชนทุกชาติเลย Now, I'd like to tell you something that I believe that might be controversial for you. ผมอยากจะบอกบางอย่างที่ผมเชื่อว่ามันอาจจะเป็นสิ่งที่ยากสำหรับพี่น้อง And I'm going to base this from my own experience. ผมจะพูดจากประสบการณ์ของผมเอง I personally believe that God doesn't want us to bring people to Jesus. ผมเชื่อว่าพระเจ้าไม่ได้ต้องการที่จะให้เราเอาพระเจ้าไปหาพวกเขา This is what I believe in. ผมเชื่อว่าพระเจ้าไม่ได้ต้องการที่จะให้เราเอาพระเจ้าไปหาคนข้างนอก God wants us to bring Jesus to people. พระเจ้าต้องการที่จะให้เอาพระเยซูไปหาไม่ใช่เอาเขามาหาพระเยซูแต่เอาพระเยซูไปหาเขา That is why He wants us to go to different places. นั่นเป็นเหตุให้เราจะต้องไปในที่ต่าง And how do we do that? ๆเราจะทำยังไงครับ We do that by becoming Jesus to somebody. เราโดยการที่เราจะเป็นพระเยซูสำหรับใครบางคน What does it mean to be Jesus to somebody? หมายความว่ายังไงครับการที่จะเป็นพระเยซูสำหรับใครบางคน John chapter 1, John talks about a word, the word. ในโยฮันบทที่1พูดถึงพระวาทะ The word which is God พระวาทะคือพระเจ้า and was with God in the beginning of time. แล้วก็อยู่กับพระเจ้าตั้งแต่ต้น And then something happened at the latter part of the chapter. แล้วก็มีหลายสิ่งเกิดขึ้นในปลายบทที่1นั้น Verse 14 it says, the word became flesh. ในข้อ14บอกว่าพระวาทะนั้นเป็นมนุษย์มันเกิดเป็นมนุษย์ I've been given the opportunity to preach and to teach for like more than 4 years now. ผมได้มีโอกาสที่จะเทศนาสั่งสอนมาประมาณ4 ปีแล้ว And I learned one very important lesson, ผมได้เรียนรู้บทเรียนหนึ่งที่สำคัญมาก that preaching is never enough. คำเทศนาไม่เคยเพียงพอครับ When I preach and teach to people, I observe that they listen. เมื่อผมเทศนาเมื่อผมสอนเนี่ยผู้คนก็ฟัง But then getting them to be influenced by my message is another story. แต่การที่จะทำให้เขาได้รับอิทธิพลจากชีวิตของผมมันเป็นคนละเรื่องกันเลย Because people expect some actions. เพราะว่าคนคาดหวังที่จะดูชีวิตการกระทำของผมด้วย If I teach and preach something to them, ถ้าผมสอนหรือผมพูดอะไรออกไป people are expecting to see it come alive by my action. ผู้คนก็คาดหวังสิ่งนั้นที่จะเห็นในชีวิตของผมในการกระทำของผมด้วย I believe that that's what God wants us to do. นี่คือสิ่งที่พระเจ้าอยากจะให้เราทำครับ He wants us to teach people through our words and through our actions. พระเจ้าอยากจะให้เราสอนคนผ่านคำพูดและผ่านการกระทำของเรา Okay, here's another thing, important thing that we need to let God disturb in our life. อีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญที่เราควรที่จะให้พระเจ้าเข้ามารบกวนในชีวิตของเรา We need God to disturb our association. เราจำเป็นที่ต้องให้พระเจ้าเข้ามามีส่วนร่วมกับสายสัมพันธ์ต่างๆในชีวิตของเรา The people we deal with. คนที่เกี่ยวข้องในชีวิตของเรา If you're going to read the life story of Jesus Christ while he was still on earth, ถ้าเราเห็นชีวิตของพระเยซูในขณะที่พระเยซูอยู่ในโลกนี้ he actually spent most of his time spending with, hanging out with what?
the lowly people, the unworthy people. พระเยซูก็ใช้เวลาของพระองค์ส่วนมากกับคนที่ต่ำต้อยคนที่ไร้ค่า In James chapter 1 verse 27, ในยากอบบทที่1ข้อที่27ครับ James gave us a description of what a religion is supposed to be like. ยากอบบทที่1ข้อ27ได้อธิบายถึงว่าธรรมะจริงๆแล้วคืออะไร Religion that is pure and undefiled before God the Father is this: ธรรมะที่บริสุทธิ์ไร้มลทินต่อพระเจ้าพระบิดานั้นคือ to visit orphans and widows in their affliction. การเยี่ยมเยียนเด็กกำพร้าและหญิงม่ายที่มีความทุกข์ร้อน When we spend time with people, เมื่อเราใช้เวลากับคนครับ that's when we have the opportunity to show our love to one another. เมื่อนั้นเป็นโอกาสของเราที่จะแสดงความรักให้กับเขา If you can still remember the video that was shown by Brother B this morning, ถ้าเราจำได้วิดีโอที่เปิดเมื่อเช้านี้นะครับ that's actually heartbreaking. นั่นเป็นสิ่งที่เศร้าใจมาก And then a couple of days ago, I learned about the story about the Syrian boy that was washed up ashore. เมื่อ 2-3 วันก่อนผมได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของเด็กชาวซีเรียคนหนึ่งที่ถูกพัดที่ศพของเด็กคนหนึ่งที่ถูกพัดมาที่ชายหาดของฝั่งหนึ่งด้วย I was thinking about putting the picture in the slides, but I thought it might be disturbing for some of us. ผมคิดว่าอยากจะเอารูปโชว์แต่คิดว่ามันก็คงจะเป็นภาพที่น่าเศร้าใจเกินไป Why? What happened with this young boy? เกิดอะไรขึ้นครับในเรื่องของเด็กคนนี้ I just want to give you some information about the family. อยากให้พี่น้องได้ทราบเกี่ยวกับเรื่องราวของครอบครัวของเขา This family of the father, the mother, and then the two kids, they're heading to Greece to seek for, to become asylum seekers. คนนี้ก็ครอบครัวชาวซีเรียนี้พ่อแม่แล้วก็ลูก2 คนก็ต้องการที่จะนั่งเรือแล้วก็หนีออกจากประเทศซีเรียไปประเทศกรีซเพื่อที่จะลี้ภัย But then in the middle of the sea, the boat sank and capsized. ขณะที่อยู่กลางทะเลก็เรือคว่ำเรือล่ม And then the wave was strong. คลื่นนั้นก็ซัดแรง The father was trying his best to save his family. คุณพ่อก็พยายามอย่างดีที่สุดที่จะรักษาชีวิตของลูกๆและภรรยาไว้ But unfortunately, the mother and the two kids died. แต่ว่าอย่างน่าเศร้าใจคุณแม่และลูก2 คนเสียชีวิต And then the 3-year-old boy, และเด็กคนเล็กลูกคนเล็กอายุ3 ขวบ his body was washed ashore and reached Turkey. ศพของเด็กคนนั้นไปโผล่ที่ประเทศตุรกี And that is ชายหาดของประเทศตุรกี That is why it stirred up the concern of many people. นั่นเป็นเหตุให้เรื่องนี้เป็นดังแล้วก็ทำให้คนเริ่มหันมาสนใจ Many times whenever I have a problem, I would tell myself, man, my life is so difficult. หลายครั้งผมมีปัญหาแล้วผมรู้สึกว่าชีวิตของผมมันลำบากเหลือเกิน Why there's a lot of stress. มันมีความเครียดเยอะเหลือเกิน But then when you start to hang out with people, แต่เมื่อขณะที่เราเริ่มใช้เวลากับคนอื่น when you try to learn their stories, เมื่อพยายามที่จะฟังเรื่องของคนอื่น go ask yourself again, do you still have a big problem? รู้สึกว่าตัวเองยังมีปัญหาเยอะอยู่ไหม Imagine yourself having a life like the one that they have. ลองคิดถึงว่าเรามีชีวิตเหมือนอย่างคนเหล่านั้น My problems are nothing compared to theirs. ความปัญหาของเรามันเล็กมากจนเหมือนไม่มีอะไรเลยเทียบกับพวกเขา When we expose ourselves to suffering, เมื่อเรายอมตัวเองเข้าไปสู่ความทุกข์ยากลำบาก we actually give room in our heart for God to give His assignment. เราก็พร้อมเปิดใจของเราที่จะให้พระเจ้ามอบภารกิจของพระองค์ให้กับเรา We become more compassionate. เราก็มีความเห็นอกเห็นใจ And then the last one, อันสุดท้ายครับ we also need to allow God to disturb our affections. เราต้องเป็นการที่ยอมที่จะให้พระเจ้าเข้ามารบกวนจิตใจของเรา Now, I want to share to you a real story and a sad story. ผมอยากจะเล่าเรื่องราวเรื่องจริงที่เป็นเรื่องที่น่าเศร้ามาก On the next slide, ในรูปถัดไปครับ we have a photo here of Catherine. ผู้หญิงคนนี้ชื่อแคทเธอรีน Now, who is Catherine? แคทเธอรีนเป็นใครครับ Catherine was not famous before this incident. แคทเธอรีนนั้นเธอไม่มีชื่อเสียงเลยก่อนหน้าเหตุการณ์นี้ Catherine was murdered on the 13th of March, year 1964. ผู้หญิงคนนี้ถูกฆ่าเมื่อวันที่ 13 มีนาปี 1964 Actually, it's just another incident of a murder. มันก็เป็นการฆาตกรรมแค่อีกฆาตกรรมหนึ่ง But there's something extraordinary, remarkable about what happened. แต่มันมีสิ่งที่บางอย่างที่ผิดปกติไปจากเรื่องฆาตกรรมทั่วไป It has something to do with the reactions of the people around. เพราะว่ามันเกี่ยวข้องกับคนที่อยู่ร่วมในเหตุการณ์นั้น Catherine was heading to her home, to her apartment, ขณะที่แคทเธอรีนกำลังเดินทางกลับบ้าน when the murderer, Winston Moseley, attacked her and stabbed her.
มีผู้ชายคนหนึ่งชื่อวินสตันมอสลีย์เนี่ยเข้ามาแล้วก็จู่โจมเธอ Catherine cried for help. แคทเธอรีนก็ได้ร้องขอความช่วยเหลือ And so Winston got alarmed and tried to run away. แล้วก็ตัวของผู้ชายคนนี้โจรคนนี้ก็รู้สึกกลัวแล้วก็กำลังจะวิ่งหนีไป At that time, there were like 38 people who heard her scream. ตอนนั้นมี 38 คนอยู่ในเหตุการณ์ที่ได้ยินเสียงร้องขอความช่วยเหลือของเธอ But then the murderer, Winston, looked back. แต่ในขณะที่โจรคนนี้ผู้ฆ่าคนนี้วินสตันคนนี้มองหันกลับมา He noticed something. เขาสังเกตบางอย่าง Out of those 38 people who were there, เขาเห็นว่า 38 คนนั้นที่อยู่ใกล้ๆรอบๆบริเวณนั้นเนี่ย not a single one made a move. ไม่มีใครสนใจไม่มีใครขยับเลย So Winston went back and finished her. วินสตันก็เลยกลับมาแล้วก็จัดการเธอ Where does apathy come from? ความเห็นอกเห็นใจอยู่ที่ไหนครับ The problem with us is that we always have this thinking that it's none of our business. เพราะหลายครั้งเราคิดว่ามันไม่ใช่ธุระของเรา Once upon a time in the Bible, there are like two brothers named Cain and Abel. ในครั้งหนึ่งมีเหตุการณ์ในพระคัมภีร์ในพี่น้องสองคนคายินกับเฮเบล Out of jealousy, Cain killed Abel. ด้วยความอิจฉาคายินได้ฆ่าเฮเบล And then God asked him, where's your brother? พระเจ้าก็ถามกับคายินว่าน้องของเจ้าอยู่ที่ไหน And then the answer was very popular among us. แต่ว่าคำตอบของคายินก็เป็นที่เศร้าใจกับพวกเรา Am I my brother's keeper? เขาตอบว่าข้าพระองค์เป็นผู้ดูแลน้องหรือ Let me tell you, those 38 people who were there, 38 คนนั้นที่อยู่ในเหตุการณ์ same thoughts are running through their heads. ความคิดของเขาก็วนอยู่อย่างนั้น While someone is killing somebody, ขณะที่มีคนกำลังจะฆ่าอีกคนนึง they're like saying to themselves, am I my brother's keeper? ข้าพเจ้าเป็นผู้ดูแลเขาเหรอ After years of research, they learned something about the behavior of those people who were there. หลังจากหนึ่งปีผ่านไปพวกเขาก็ได้ทำวิจัยและทำเกี่ยวกับพฤติกรรมของคนเหล่านั้น They coined this term called Genovese syndrome. เขาเรียกโรคนี้ว่า Genovese syndrome It's a type of thinking wherein you will wait for others to make the move first. เป็นโรคที่รอให้คนอื่นขยับก่อนทำก่อนถึงจะขยับ Like your action will depend on how the other people will react. ตัวคุณจะทำอะไรก็ต่อเมื่อรอจนคนอื่นขยับทำอะไรก่อนเราถึงจะทำอันนั้น And so since no one dared made a move, ถ้าไม่มีใครกล้าที่จะขยับ then nothing happened. ก็จะไม่มีใครทำอะไร Here lies the importance of having at least one person taking the initiative to do something เพราะฉะนั้นมันสำคัญ extraordinary. มากที่จะมีอย่างน้อยหนึ่งคนที่จะเริ่มต้นทำบางสิ่งบางอย่าง Again, we need God to disturb us in our affections. เราจำเป็นที่ต้องให้พระเจ้าเข้ามารบกวนในจิตใจของเรา We need to take the initiative. เราจำเป็นที่จะต้องเป็นผู้ริเริ่มเป็นผู้เริ่มต้น In the story of Nehemiah, ในเรื่องของเนเหมยานี้ he had seen the responsibility, a great responsibility, เขาได้รู้สึกถึงภาระอันใหญ่ความรับผิดชอบอันใหญ่ of rebuilding the walls of Jerusalem. ที่จะกลับไปสร้างกำแพงให้กับกรุงเยรูซาเล็ม In the Bible, we can also see a lot of people given great responsibilities. เราเห็นหลายคนที่ได้รับความรับผิดชอบเยอะ We have Noah who's given the responsibility to build the ark. เราเห็นโนอาห์ที่ถูกมอบหมายให้สร้างต่อเรือ We have David who need to fight Goliath. เราเห็นดาวิดที่จะต้องไปสู้กับคาลยัต We have Paul who need to go out and reach out to the Gentiles. เราเห็นเปาโลที่ถูกมอบหมายให้ไปประกาศกับชาวต่างชาติ God wants us to do great things too. พระเจ้าอยากให้เราทำสิ่งใหญ่เช่นเดียวกันครับ The key is this: กุญแจคือสิ่งนี้ครับ if we don't have enough courage, ถ้าเราไม่มีความกล้ามากพอ let God disturb us. ให้พระเจ้ารบเร้ารบกวนจิตใจของเรา If we allow God to work in our lives, ถ้าเรายอมให้พระเจ้าทำงานในชีวิตของเรา He will use us in ways even unimaginable to us. ให้พระองค์จะใช้เราทำในสิ่งที่เราคิดไม่ได้ด้วยซ้ำไป He wants to use each and every one of us. พระเจ้าอยากจะใช้พวกเราทุกคนที่นั่งอยู่ในห้องนี้ครับ We just need to say yes. เราแค่จะต้องตอบ I- ใช่ I got one of the best advice about preaching from Brother Sam. ผมได้รับคำแนะนำที่ดีที่สุดเรื่องการเทศนาจากพี่เหมอ He told me this: พี่เสมอบอกว่า when the church asks you to preach, เมื่อคริสตจักรขอให้ท่านเทศนา just say yes and then worry later. ให้ตอบตกลงก่อนแล้วก็กังวลกับมันทีหลัง Same thing works for us if we want to work for the church, เหมือนกันครับถ้าเราอยากทำงานกับคริสตจักร if we want to do the will of the ถ้า Father. อยากจะทำสำหรับทำเพื่อพระเจ้า Um,
we're glad to know that we are all willing to be engaged and involved in the ministries of the church. ดีใจที่พี่น้องอยากที่จะเข้ามามีส่วนร่วมในงานต่างๆของคริสตจักร But this is what the message that I want us to realize is this. แต่สิ่งที่ผมอยากให้พี่น้องตระหนักคือว่า Brothers and sisters, if we will allow God to work in our lives, ถ้าเรายอมให้พระเจ้าเข้ามาทำงานในชีวิตของเรา we can even do greater things. พระเจ้าจะใช้เราได้ทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่านั้นอีกครับ Thank you. ขอบคุณครับ